สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามชมช่องธรรมะธรรมดาในคลิปนี้เราจะมาฟังพระธรรมเทศนาของหลวงปู่สิมพุทธาจโรวัดถ้ำผาปล่องจังหวัดเชียงใหม่ด้วยกันครับโดยจะเสนอพระธรรมเทศนาเรื่องเกิดมาเพื่ออะไรและเห็นโทษของการเกิดเรามาฟังหลวงปู่สิมท่านเทศสอนด้วยกันครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ณ โอกาสนี้เป็นต้นไปเป็นโอกาสอันดีที่เราทุกคนยังมีชีวิตลมหายใจอยู่จะได้ตั้งใจฟังธรรมแล้วปฏิบัติตามธรรมนั้นๆการฟังธรรมพร้อมกับการนั่งสมาธิภาวนานี้ให้พากันตั้งใจให้แน่วแน่มั่นคงภายในดวงจิตการนั่งสมาธินี้ให้พากันนั่งขัดสมาธิการนั่งขัดสมาธินี้ให้เอาขาซ้ายขึ้นมาทับขาขวาก่อนแล้วก็เอาขาขวาขึ้นมาทับขาซ้ายตั้งกายให้เที่ยงตรงแล้วก็หลับตาไม่ต้องดูอะไรในเวลานี้ให้ดูใจของเราใจของคนเรานั้นดวงจิตดวงใจของเราจริงๆได้แก่จิตใจดวงผู้รู้อยู่ภายในตัวภายในใจที่เราฟังธรรมได้ยินเสียงจดจำอะไรได้แก่ดวงจิตผู้รู้อยู่ผู้ตั้งอยู่ภายในนี้อย่าได้หลงไหลไปกับจิตสังขารที่ปรุงแต่งคิดนึกอะไรต่อมิอะไรจิตพยามารจิตกิเลสจิตตัณหาจิตที่แส่สายไปภายนอกลุ่มหลงนอกจากร่างกายของตัวเองออกไปชื่อว่าพยามารจิตพยามารนั้นแกมีเสนามารบริวารมารมารคือผู้ฆ่าผู้ทำลายผู้ผูกมัดให้จิตใจมนุษย์และสัตว์โลกทั้งหลายลุ่มหลงมัวเมาอยู่ในกิเลสกามวัตถุกรรมให้ลุ่มหลงมัวเมาอยู่ในกิเลสความโกรธกิเลสความโลภโลภะจิตไม่มีที่พอให้ลุ่มหลงมัวเมาอยู่แล้วกิเลสโมหะอวิชชาตัณหาเจ็ดภายนอกนี้ให้ชื่อว่ามารกิเลสมันคอยฆ่าคอยทำลายเวลาคนเราจะทำความดีปฏิบัติบูชาภาวนามารเหล่านี้แหละมันคอยขัดขวางทางภาวนาของผู้ปฏิบัติจะนั่งเวลาภาวนาเวลาไหนมันก็คอยให้เลื่อนที่อยู่จะนั่งภาวนากลางคืนก็ว่าเป็นเพราะกลางคืนอย่าไปนั่งเลยภาวนากลางวันก็ว่ามันร้อนมันเรื่องอะไรต่อมีอะไรมันก็ว่ามันไปจิตอย่าไปหลงไหลได้เวลาภาวนาก็ให้นั่งภาวนาเดินจงกรมนอกนั้นก็ให้นึกภาวนาอยู่ในดวงใจพุทโธในใจ
ธัมโมสังโฆในใจไม่ต้องออกปากเนี่ยวันนึกอยู่เจริญอยู่ในดวงจิตดวงใจของตัวเองไม่มีเสียงดังออกมามันก็ไม่กีดขวางหูใครการภาวนานี้ท่านว่าภาวนาได้ทุกลมหายใจเข้าออกเพราะนึกน้อมอยู่ภายในดวงใจของตัวเองทุกขังอริยสัจจังในโลกนี้เต็มไปด้วยทุกข์ทุกข์เป็นของจริงเป็นของจริงเป็นของมีอยู่อย่างนี้ให้จิตใจเรามาสงบตั้งมั่นจึงจะเห็นว่าทุกข์จริงเมื่อจิตไม่อยู่ในกายวาจาจิตของตัวเองไปอยู่ภายนอกห่วงคนนั้นห่วงคนนี้ตัวเราจะตายอยู่ทุกลมหายใจเข้าออกไม่ห่วงไม่ดูตัวเราเองมัวไปดูตัวคนอื่นเป็นห่วงคนอื่นไม่ได้คิดให้ดีว่าเมื่อเราเกิดมาได้อะไรมามีสามีภรรยาวัตถุเข้าของอะไรหอบหิ้วมาจากท้องแม่มีหรือเห็นแต่เปลือยกายมาด้วยกันทุกคนทั้งหญิงทั้งชายเมื่อเกิดมาแล้วด้วยอำนาจกิเลสตัณหาจิตไม่สงบระงับจิตไม่ตั้งมั่นในธรรมะปฏิบัติก็ดิ้นรนวุ่นวายหาเอามานี่เพื่อนว่าตัณหามันหามาตัณหามาปิดหามาให้เป็นเครื่องทุกข์เครื่องร้อนเวลาภาวนาทำใจให้สงบพุทโธในดวงใจเพื่อนให้ตัดตัณหาสิ่งใดมันอยู่นอกกายจิตก็ให้รู้เท่าทันไว้อย่าได้ไปหลงภาวนาพุทโธอยู่ในใจแม้ตัณหานั้นมันจะเข้ามาอยู่ในภายในได้แก่กิเลสราคะกิเลสโทสะกิเลสโมหะกิเลสตัณหาเหล่านี้จะต้องทำใจให้สงบตั้งมั่นจึงจะถอนกิเลสเหล่านี้ได้จึงจะละกิเลสเหล่านี้ได้ดูองค์พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราทั้งหลายพระองค์นั่งสมาธิภาวนาใต้ควงไม้โพกำหนดอานาปานลมหายใจเตือนใจของพระองค์ว่ามะละนังเมภวิสติ เราต้องตายทุกลมหายใจเข้าตายทุกลมหายใจออกลมหายใจเข้าออกคือบอกกรรมฐานจิตใจของพระองค์ก็สงบระงับเลิกละความมัวเมาต่างๆอันเป็นอารมณ์ภายในได้เด็ดขาดในคืนวันนั้นเองพระองค์ก็ได้ตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณเป็นองค์พระศาสดาจารย์ของเราทั้งหลายจึงได้โปรดพุทธบริษัทให้เจริญรอยตามตั้งใจปฏิบัติบูชาภาวนาสาวกทั้งหลายทั้งนักบวชนักบ้านคฤหัสถ์และบรรพชิตสมัยก่อนโน้นท่านตั้งอกตั้งใจปฏิบัติบูชาภาวนาพิจารณาหลักอนิจจังทุกขังอนัตตาจนเลิกละปลดปล่อยได้ทุกอย่างทุกประการเมื่อญาณเมื่อปัญญาวิชชาเกิดขึ้นในดวงจิตของท่านแล้วกิเลสความโกรธความโลภความหลงแม้น้อยหนึ่งท่านก็ละทิ้งไม่ตามมันไม่เก็บมาไว้อีกสิ่งใดมันล่วงไปแล้วก็ให้ล่วงไปหมดไปเรื่องราวอะไรที่ยังไม่มาถึงท่านก็ไม่ไปคว้าเอามาในเวลาปัจจุบันจิตใจของท่านก็เพียรภาวนาเลิกละ
กิเลสความยึดหน้าถือตาความยึดตัวถือตนความยึดชาติยึดตระกูลความยึดถือว่าสิ่งนั้นสิ่งนี้เป็นของเราเป็นของเราที่ไหนตายแล้วเอาไปได้หรือยังไม่ตายก็เอาไปไม่ได้แล้วเพราะนั้นอย่าได้ประมาทผู้ใดจิตใจไม่สงบระงับไม่ตั้งใจปฏิบัติภาวนาชื่อว่าเป็นคนประมาทคนประมาทมัวเมานั้นท่านว่าเหมือนคนตายแล้วธรรมดาว่าคนตายทำอะไรไม่ขึ้นทำอะไรไม่ได้จะไหว้พระสวดมนต์ฟังเทศน์ฟังธรรมไม่รู้เรื่องทั้งนั้นพอจิตออกจากร่างกายก็เรียกว่าตายทำอะไรไม่ได้แล้วแม่ตายแล้วเวลามนต์พระไปทำบุญทำทานพวกญาติกาวงศาผู้ยังเหลืออยู่ก็มีวิธีการทำบุญขึ้นเวลาพระให้ศีลก็ไปเคาะหัวโลงป่งๆให้ลุกขึ้นมารับศีลรับอะไรมันตายแล้วเวลายังอยู่ไม่รับศีลห้าก็ไม่รับไม่รักษาศีลแปดก็ไม่รักษาไปวัดไปวาก็ไม่ไปฟังเทศฟังธรรมก็ไม่สนตายแล้วก็สั่งลูกเมียสามีภรรยาเพื่อนฝูงว่าให้ตายแล้วให้ไปไว้วัดนั้นวัดนี้นะกระดูกของข้าตายแล้วยังเหลือแต่กระดูกเอาเข้าวัดไม่มีประโยชน์อะไรเข้าเดี๋ยวนี้ภาวนาเดี๋ยวนี้ละกิเลสเดี๋ยวนี้แหละยังเหลือแต่กระดูกกระดูกมันก็เหมือนธาตุธรรมดาแผ่นดินขี้ดินก้อนดินเม็ดหินเม็ดทรายก้อนหินเหมือนกันในเมื่อเวลาจิตใจยังคลองอยู่ในร่างกายอย่างเวลานี้เดี๋ยวนี้ให้รีบทีเดียวรีบเร่งไม่เร่งรีบจริงๆเราไม่ทันชีวิตของคนเราไม่ว่าเด็กหนุ่มแก่มันเท่ากันเท่ากันอย่างไรมันตายได้ทุกเพศทุกวัยตายได้ทุกเวลาตายได้ทุกลมหายใจเท่ากันก็ว่าถ้าเราไม่รีบเร่งแล้วจะไม่ทันท่านเปรียบอุปมาเหมือนว่าบุคคลหนึ่งไปตัดไม้ต้นใหญ่สักต้นหนึ่งเขาฟันข้างหน้าฟันข้างหลังมันจวนจะหักอยู่แล้วหรือว่ามันกำลังเอ็นลงไปจะหักอยู่แล้วนะจะเอาอะไรทันเวลานั้นไม่ทันแล้วไม้จะหักลงไปชีวิตของแต่ละบุคคลที่ตั้งขึ้นมาเป็นรูปนามกายใจตัวตนสัตว์บุคคลจะเป็นพระเป็นเณรผ้าขาวนางชีนุ่งดำนุ่งสีอะไรก็ตามมันก็เหมือนต้นไม้กำลังโค่นลงไปตามต้นไม้กำลังจะหักอย่างนั้นแหละแต่เพราะความประมาทมัวเมาในหัวใจของเราไม่ภาวนาจึงมองไม่เห็นชีวิตเป็นของน้อยก็มองเห็นว่าเป็นของมากมันมากที่ไหนพระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ว่าอัปปังชีวิตต่างชีวิตเป็นของน้อยน้อยเหลือแต่ลมหายใจอายุชีวิตของเรามันไม่ใช่ว่าวันคืนเดือนปีที่เรานับกันพบกันแล้วก็ถามว่าอายุได้เท่าไรได้เท่านั้นปีได้เท่านี้ปีมันได้ที่ไหนมันหมดไปสิ้นไปมันได้อยู่ก็เวลาปัจจุบันลมหายใจเข้าออกอยู่นี่เท่านั้นแหละได้อยู่ในปัจจุบันนี้เท่านั้นอดีตมันก็ไม่ได้มันหมดไปอนาคตก็ยังไม่มาถึงให้เร่งรีบภาวนาทุกลมหายใจเข้าออกเราทุกคนเป็นคนประมาทมัวเมามาแล้ว
แล้วจะมัวเมาไปอีกก็ไม่มีที่สิ้นสุดจงรวมจิตใจให้สงบระงับตั้งมั่นภายในดวงใจเดี๋ยวนี้เวลานี้เรื่อยไปเมื่อความตายมาถึงเข้าจิตจะไม่หวั่นไหวไม่กลัวตายตายเมื่อไรมันก็เท่ากันตายเวลาเด็กมันก็เท่ากันกับตายเมื่อ100 ปีข้างหน้าตายเวลาหนุ่มมันก็เท่ากันเย่งแก่ชรา50 60 70 80ไปหน้าแล้วมันเอาไปไว้ที่ไหนตายแล้วก็ทิ้งในโลกนี้เอาไปได้ที่ไหนเนื้อก็ไม่ได้กินหนังก็ไม่ได้นั่งกระดูกแขนคอมาหลงยึดมั่นถือมั่นทำไมเล่าเร่งรีบภาวนาพุทโธในใจของตนลงไปไม่ต้องมาห่วงแผ่นดินไม่ต้องมาห่วงง่วนดินสะเก็ดดินมากินง่วนดินสะเก็ดดินอยู่ไม่มีที่สุดที่สิ้นมาอาศัยตัณหาอยู่กามตัณหาภวะตัณหาวิภวะตัณหาตัณหาพามาเกิดตัณหาพามาแก่ตัณหาพาเจ็บไข้ได้ป่วยตัณหาพามาตายตายแล้วตัณหาพาให้ไปเกิดใหม่อีกนี่แหละมันวุ่นวายที่สุดผู้ปฏิบัติธรรมผู้ฟังธรรมทั้งหลายเมื่อฟังแล้วเข้าใจแล้วอย่าได้ประมาทไม่ต้องไปรอว่าพรุ่งนี้ปรืนนี้จึงจะภาวนาทำความเพียรละกิเลสตั้งใจลงไปเดี๋ยวนี้เวลานี้เรื่องอะไรที่ไม่สงบระงับเลิกละทิ้งขว้างออกไปตั้งใจเหมือนกับว่าเดี๋ยวนี้เราจะตายอยู่แล้วกำลังจะหมดลมหายใจอยู่เดี๋ยวนี้เวลานี้เราไปห่วงใครเอาไปได้หรือลูกเต่าหลานเหลนสามีภรรยาตายแล้วเอาไปได้หรือเมื่อไม่รู้ก็ดูคนอื่นเขาตายไปพ่อแม่ปู่ย่าตาทวดเราทั้งหลายเขาไปไหนทำไมจึงไม่เห็นหน้าเห็นตาก็เขาตายเราก็ตายอย่างนั้นสิประมาทมัวเมาไม่ได้เร่งความเพียรอะไรเพียรละความโกรธที่มีอยู่ให้มันเบาไปบางไปจนถึงขั้นหมดสิ้นไปนั่นแหละเรียกว่าทำความเพียรละกิเลสความโลภโลภะจิตนะราคะตัณหากิเลสโลภะไม่มีที่พอได้อย่างนี้แล้วอยากได้อย่างอื่นต่อไปดีอย่างนี้แล้วอยากดีอย่างอื่นต่อไปให้ชื่อว่าโลภะมีเท่าไรไม่พอตายเมื่อใดแล้วก็จบอยู่แค่นั้นพอตายแล้วมันก็ยังไม่พอเพราะว่าจิตมันยังหลงอยู่คนที่ลุ่มหลงมัวเมาอยู่ในทรัพย์สินเงินทองวัตถุเข้าของหลงอยู่ในเงินทองหลงอยู่ในอัตในสตางค์หลงอยู่ในความอยากได้วัตถุเข้าของทรัพย์สินเงินทองนี้มันก็ตายไปก่อนเขาก็เอาเงินเหรียญยัดใส่ปากให้ตาแกนี่มันไม่พอสักทีเอาเงินยัดใส่ปากเขาไม่ให้มากให้บาทหนึ่งไปถึงป่าช้าเผาไฟก็ไปกองอยู่นั้นนี่แหละเจ้าโลภะตัณหาไม่พอในวัตถุเข้าของทรัพย์สินเงินทองตายแล้วเขาเอาเงินเหรียญยัดปากให้ไปซื้อขนมกิน
ซื่อที่ไหนตายแล้วไม่มีเรื่องรีบภาวนาเข้าอย่าไปห่วงนั่นห่วงนี่วิตกวิจารณ์พระพุทธเจ้าพระองค์ตัดบ่วงห่วงอาลัยกิเลสตัณหาในจิตใจของพระองค์หมดสิ้นจึงได้ชื่อว่าสัพพัญญูพุทธะพระองค์ละกิเลสราคะละกิเลสโทสะละกิเลสโมหะจนหมดสิ้นไปพร้อมกับวาสนากิริยากายวาจาอันใดไม่เรียบร้อยพระองค์ก็เรียบร้อยหมดชื่อว่าวาสนาบารมีเราทุกคนทุกดวงใจอย่ามานิ่งนอนใจว่าเราสบายอยู่จงเห็นว่าตัวเราทุกคนนี้ไม่ใช่สบายทุกขังอริยสัจจังมันสบายอย่างไรชาติความเกิดเป็นทุกข์เกิดมามันก็เป็นทุกข์นอนอยู่ในท้องแม่9 เดือน10 เดือนก็เป็นทุกข์เกิดออกมาคลอดออกมาแล้วก็เป็นทุกข์อยู่ข้างนอกแม้จะเจริญวัยใหญ่โตมาจนถึงแก่เฒ่าชรามันก็ทุกข์อยู่อย่างนี้แหละทุกข์ตามธรรมชาติมันแก้ไม่ตกพระองค์ให้แก้ทุกข์ใจอย่าไปทุกข์แทนคนโน้นคนนี้อย่าไปห่วงคนโน้นคนนี้เขาเกิดมาเองเขาแก่ไปเองเขาเจ็บไข้เขาตายไปเองเขายังมีกิเลสราคะโทสะโมหะก็เกิดมาอย่างนั้นอย่างนี้แหละอย่าไปยึดไปถือว่าลูกของเราเมียของเราผัวของเราตายแล้วไปได้หรือจิตให้รู้เท่าทันอยู่ภายในรู้จักสงบระงับเยือกเย็นสบายอยู่ในหัวใจของตัวเองไม่ให้จิตโลเลละทิ้งโลภะจิตโมหะจิตหลงโทสะจิตประทุษร้ายปล่อยวางให้มันหมดสิ้นให้ใจใสสะอาดให้จิตใจตั้งมั่นในธรรมะปฏิบัติตาเห็นโลกก็อย่าได้โลเลลุ่มหลงไปตามรูปดีรูปสวยรูปงามมันงามไปถึงไหนตายแล้วเน่าเป็นผีเน่าไม่ได้ดูหรือตายแล้วเขาไปฝังดินทิ้งตายแล้วเขาเอาไปเผาไฟทิ้งมันไปถึงแค่นั้นจิตใจในเวลาปัจจุบันขณะนี้เดี๋ยวนี้เวลานี้ตั้งจิตตั้งใจให้มั่นคงที่สุดตาเห็นรูปก็ไม่หวั่นไหวภาวนาได้หูได้ฟังเสียงก็ไม่หวั่นไหวภาวนาได้จมูกดมกลิ่นเหม็นหอมก็ให้ภาวนาได้บริโภคอาหารการกินอร่อยไม่อร่อยก็ไม่ให้จิตใจวุ่นวายสงบจิตสงบใจอยู่ภายในใจของตัวเองให้ได้ไม่ให้โลเลในอาหารการกินไม่ให้โลเลในที่หลับที่นอนตั้งจิตให้มันแน่วแน่ เหมือนพระพุทธเจ้าพระอริยสงสาวกเจ้าทั้งหลายในสมัยครั้งพุทธกาลดูพระพุทธเจ้าระลึกถึงคุณพระพุทธเจ้าคำว่าพุทโธพุทโธมาจากไหนมาจากพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าท่านทำอย่างไรจึงได้เป็นพุทโธขึ้นมาท่านทำบุญทำทานเรียกว่าบำเพ็ญทานบารมีบำเพ็ญศีลบารมีบำเพ็ญเนกขัมมะบารมีบำเพ็ญปัญญาบารมีบำเพ็ญวิริยะบารมีความภาคความเพียรบำเพ็ญขันติบารมี
บำเพ็ญสัจจะบารมีบำเพ็ญอธิษฐานบารมีบำเพ็ญเมตตาบารมีบำเพ็ญอุเบกขาบารมีพระพุทธเจ้าท่านบำเพ็ญธรรมบารมีเหล่านี้แหละผลที่สุดเมื่อบารมีเต็มรอบบริบูรณ์ก็ได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าพระองค์มีความเมตตาแก่สัตว์มีความกรุณาสงสารสัตว์มีความมุทิตาแก่สัตว์โลกทั้งหลายมีความอุเบกขาในจิตใจของพระองค์นำพระทัยใจพระพุทธเจ้าจึงเป็นผู้วางเฉยได้ไม่สะทกสะท้านย่านกลัวต่อภัยอันตรายใดๆเรียกว่าไม่หนีไม่กลัวไม่หวาดสะดุ้งไม่มีขนพองสยองก้าวเพราะจิตใจของพระองค์เป็นอุเบกขาจิตวางเฉยได้ตั้งมั่นได้หลุดพ้นแล้วจากกิเลสทั้งหลายแต่เราท่านทั้งหลายมันอยู่ในขั้นยังไม่หลุดไม่พ้นเราจะเป็นนิ่งนอนใจอยู่เฉยๆไม่ได้ทำภายในได้แก่การปฏิบัติบูชานั่งสมาธิภาวนาเดินจงกรมตั้งอกตั้งใจให้เต็มที่เมื่อตั้งใจได้เต็มที่จิตสงบตั้งมั่นปัญญามันก็เกิดขึ้นปัญญาเกิดขึ้นเต็มที่ญาณอันวิเศษเห็นตัวกิเลสทุกตัวเลิกละกิเลสได้หมดสิ้นจิตใจก็เข้าถึงความบริสุทธิ์หลุดพ้นจากกิเลสให้ตั้งอกตั้งใจไม่ใช่ว่าให้มันไปเองไหลไปเองเหมือนแม่น้ำไม่ได้ต้องประกอบต้องประทำต้องปฏิบัติบูชาภาวนาไม่ให้จิตใจท้อถอยไม่ใช่เหมือนคำพูดว่าทุกคนที่เกิดมาแล้วต้องไหลไปสู่นิพพานเองโดยไม่ต้องบำเพ็ญปฏิบัติบูชาภาวนาประการใดอันนั้นท่านว่าความหลงความไม่รู้ฉะนั้นเราต้องทำหมายถึงว่ากายก็บำเพ็ญทำเว้นจากหลักที่เป็นโทษเรียกว่าศีลรักษาศีลวาจาก็ต้องระวังวาจานี้คำพูดนี้พูดดีก็มีสีแก่ตัวพูดชั่วอัปปราชัยเจ็ดก็ให้เราเลิกโยนายพุทโธคุณพระพุทธเจ้าธัมโมคุณพระธรรมสังโฆคุณพระสงฆ์เราเลิกโยนายกายวาจาจิตของตนเราเลิกโยนายมรณะกรรมฐานตัวเองต้องแตกต้องตายแน่ๆอย่ามาหลงเพลิดเพลินอยู่ในรูปรสกลิ่นเสียงตั้งใจภาวนาในใจให้ได้ตลอดไม่เลือกว่ากลางวันกลางคืนยืนเดินนั่งนอนทุกอิริยาบถภาวนาให้ได้ทุกลมหายใจเข้าออกนั่นแหละสาวโกสาวกของพระพุทธเจ้าฉะนั้นเมื่อเราท่านทั้งหลายได้ยินได้ฟังแล้วให้กำหนดจดจำนำไปประพฤติปฏิบัติก็คงได้รับความสุขความเจริญเอวังก็มีด้วยประกาศนี ในวันวิสาขบูชาเดือน6 เพ็ญพระองค์นั่งขัดสมาธิเอาขาซ้ายขึ้นมาทับขาขวาก่อนแล้วก็เอาขาขวาขึ้นมาทับขาซ้าย
เอามือข้างขวาวางทับมือข้างซ้ายตั้งกายให้ตรงหลับตานึกภาวนาพุทโธรวมจิตรวมใจของเราเข้ามาภายในเวลานี้เป็นเวลาภาวนาเป็นเวลาสงบกายสงบวาจาสงบจิตคือไม่ตามจิตใจจะปรุงแต่งคิดนึกไปไหนเราไม่ไปเรานึกภาวนาเอาพุทธคุณคุณพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ที่ว่าพุทโธอยู่ในใจพุทโธพุทธะแปลว่าจิตผู้รู้จิตผู้รู้นั้นทุกคนทุกตัวสัตว์ทุกตัวคนตั้งแต่เล็กจนกระทั่งใหญ่โตก็มีจิตใจดวงผู้รู้ที่เราฟังธรรมอยู่ได้ยินเสียงอันเดียวกันหมดทั้งคนทั้งสัตว์จิตใจดวงนี้แหละที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ตัดกิเลสในจิตใจอันนี้จิตใจอันนี้มันมาล่มหลงมัวเมาอยู่ในโลกนับไม่ถ้วนคือมาสำคัญผิดคิดว่ารูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ให้ความสุขความสบายแก่จิตใจแต่หารู้ไหมว่ามันเป็นการผูกมัดจิตใจอันนี้ให้คล้องอยู่ในกิเลสตัณหามานะทิฏฐิเมื่อมาเกิดเป็นรูปร่างกายก็ต้องมีปากมีท้องมีมือมีเท้ามีอะไรทุกอย่างทุกประการพระพุทธเจ้าท่านก็มาภาวนาแก้ไขไม่ให้จิตใจที่มาอยู่ในร่างกายสังขารนี้มาลุ่มหลงมัวเมาไปตามรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ของโลกอันนี้อีกต่อไปพระองค์มาชำระแก้ไขไม่ให้จิตใจดวงนี้มาลุ่มหลงตามรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์คือจิตมันหลงรูปเสียงกลิ่นรสไม่ใช่รูปเสียงกลิ่นรสมันมาหลงจิตคนเรานี่แหละมันไปหลงสำคัญผิดคิดว่าเป็นความสุขความสบายความจริงมันเป็นเรื่องความหลงท่านว่าอวิชชาความไม่รู้จิตไม่รู้จึงได้มาหลงยึดหน้าถือตามายึดตัวถือตนยึดชาติยึดตระกูลยึดเรายึดของเราเวลาภาวนาท่านให้สงบจิตใจเพื่อไม่ให้มายึดถือต่อเนื่องไปไม่มีที่สิ้นสุดเมื่อความยึดหน้าถือตาความยึดเรายึดของเรามีอยู่นั่นแหละตัวที่พาให้มาเกิดคันมาเกิดแล้วมันก็แก่เจ็บไข้แล้วก็ตายแล้วมันก็ปรุงแต่งขึ้นมาอีกเพราะจิตนี้มันยังไม่เห็นทุกข์เห็นโทษในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์คือจิตมันยังไม่เบื่อไม่ถอนไม่เห็นทุกข์เห็นโทษมาสำคัญผิดคิดว่าเป็นความสุขความสบายกินดีอยู่ดีได้รับอารมณ์ทั้งห้าทั้งหกเป็นความสุขแท้ที่จริงสิ่งเหล่านี้มันเป็นเครื่องผูกมัดจิตใจมนุษย์คนเราให้มาหลงอยู่ติดอยู่คล้องอยู่เหมือนกับมดที่มันเห็นน้ำตาลเห็นน้ำผึ้งอยู่ในถ้วยชามอยู่ที่ไหนก็ตาม
มดเมื่อมันเห็นของหวานมันก็ไปกินของหวานในขณะที่มันลงไปกินของหวานไม่ได้คิดว่าตัวเองจะไปจมตายในน้ำหวานน้ำอ้อยน้ำตาลนั้นคันพอลงไปก็ตายกันจิตคนเราที่มาหลงรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์อยู่ไม่จบไม่สิ้นก็เหมือนกันพระพุทธเจ้าท่านก็ให้ระวังจิตอันนี้จิตสังขารที่ปรุงแต่งคิดนึกไปตามอารมณ์ต่างๆท่านให้หยุดท่านให้ทำความสงบไม่ต้องตามมันไปให้มาสงบอยู่ในจิตใจดวงที่นึกภาวนาพุทโธพุทโธหรือนึกภาวนาว่าตายตายก็ได้เตือนจิตใจอันนี้ไม่ให้ไปหาที่เกิดที่ตายอีกแล้วว่าให้จิตใจนี่เห็นทุกข์เห็นโทษว่าการที่มาหลงอยู่ในโลกหลงไหลไปตามรูปหลงไหลไปตามเสียงหลงไหลไปตามกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์นี้เป็นการเวียนว่ายตายเกิดไม่มีที่จบที่สิ้นเมื่อจิตของผู้ใดยังลุ่มหลงมัวเมาไปตามอาการภายนอกเช่นนั้นก็ชื่อว่าการเกิดการแก่การเจ็บไข้การตายก็ไม่จบสิ้นลงไปเมื่อผู้ใดมาเห็นว่ารูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์นี้ไม่ใช่ความสุขมันเป็นความทุกข์เพื่อให้จิตใจมาทุกข์มาเดือดร้อนตามอารมณ์เพราะความหลงความไม่รู้ในจิตเพราะจิตไม่หยุดไม่อยู่ไม่ภาวนาพุทโธอยู่ในตัวในใจจึงปล่อยให้อำนาจฝ่ายกิเลสนั้นมาทับถมจิตจนจิตใจหลงอยู่ติดอยู่เหมือนมดลงไปกินน้ำอ้อยน้ำตาลก็เลยไปตายอยู่แค่นั้นจิตคนเรามันก็ตายอยู่แค่รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ไม่ยอมสงบไม่ยอมตั้งมั่นไม่ยอมปล่อยยอมวางแล้วว่าเป็นจิตใจที่ฟุ้งเฟ้อเห่อเหิมฟุ้งซ่านรำคาญไม่สงบนิ่งแน่วเป็นดวงเดียวเวลาพระพุทธเจ้าสอนให้พวกเราภาวนาเรียกว่ารวมเข้ามาสงบเข้ามาสู่จิตใจดวงที่รู้ที่ฟังธรรมได้ยินเสียงอยู่จิตนั้นไม่ต้องไปหาเป็นก้อนเป็นหน่วยเป็นสีสันวรรณะอย่างโน้นอย่างนี้ไม่มีจิตนั้นก็คือดวงที่มีความรู้อยู่แต่ดวงจิตที่รู้อยู่นี่แหละมันยังไม่เห็นทุกข์เห็นโทษในการมาเกิดมาแก่มาเจ็บมาไข้มาตายมาวุ่นวายตามอำนาจกิเลสนี้จึงได้เกิดได้ตายพาให้ลุ่มหลงมัวเมาไม่จบไม่สิ้นถ้าเกิดมาแล้วก็ดิ้นรนวุ่นวายไปตามกิเลสตัณหาในใจของตนอย่างนั้นตลอดกาลวนเวียนอยู่ในอาการอันเก่าเมื่อจิตนี้มาภาวนาทำจิตให้สงบระงับแล้วก็แก้ไขจิตใจที่เคยลุ่มหลงมัวเมาไปตามรูปรสกลิ่นเสียงให้รู้จักว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ผูกมัดจิตใจของคนเราให้ลุ่มหลงมัวเมาติดแน่นอยู่ในหน้าในตาในตัวในตนในเราในของเราเป็นจิตที่ไม่ปล่อยวางไม่เลิกละเป็นจิตที่เต็มไปด้วยกิเลสความโกรธความไม่พอใจกิเลสความโลภความอยากได้กิเลสความหลงมีอยู่ในจิตอันนี้เพราะจิตอันนี้มันยึดหน้าถือตายึดตัวถือตนยึดเรายึดของเรามันยึดใดยึดไปแค่ไหน
ก็ยึดตั้งแต่เกิดจนถึงวันตายตายแล้วก็มีความลุ่มหลงมัวเมาต่อไปอีกจิตใจดวงที่ผู้รู้ผู้คิดผู้นึกผู้หลงเนี่ยมันไม่ได้ตายดินน้ำไฟลมที่มาประชุมกันนี้มันอยู่ไม่ได้มันแตกสลายไปจิตอาศัยไม่ได้ก็เรียกว่าตายไปจิตดวงผู้รู้ผู้ฟังเนี่ยมันไม่ได้ตายแต่ว่าถ้ามันตายหมายถึงรูปแตกนามดับจิตที่อยู่ในกายอย่างนี้ก็ไม่อยู่มันไปที่อื่นนั่นแหละตัวนี้แหละเวลาภาวนาท่านก็ให้เอาจิตใจดวงนี้แหละนึกบริกรรมภาวนาพุทโธพุทโธอยู่ในใจพุทโธพุทโธอยู่ที่นี้ที่ใจดวงที่มีความรู้อยู่สิ่งอื่นนอกจากนี้ไม่ต้องไปลุ่มหลงมัวเมาอีกเป็นการต่อภพต่อชาติต่อให้มันวุ่นวายไปไม่จบไม่สิ้นจงมาสงบกายสงบวาจาสงบจิตทำจิตใจดวงนี้ให้มีความสงบตั้งมั่นรวมลงไปเป็นดวงหนึ่งดวงเดียวเมื่อรวมลงไปเป็นดวงหนึ่งดวงเดียวไม่ได้มันก็เลยเป็นเครื่องติดข้องพัวพันตัณหากามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาก็ยึดเหนี่ยวให้จิตใจอันนี้หลงสำคัญผิดคิดว่าเป็นความสุขมันไม่ใช่ความสุขมันเป็นความทุกข์กิเลสเหล่านี้มันผูกมัดลัดลึงให้จิตใจคนเราที่มีความลุ่มหลงมัวเมามาแล้วลุ่มหลงมัวเมาอีกต่อไปที่เราแก้จิตใจจึงต้องแก้ที่นี้แก้ลงไปที่จิตใจภาวนาพุทโธพุทโธหรือนึกว่าตายก็ได้เพื่อให้จิตรู้สึกว่าตัวเองที่มายึดก้อนธาตุขันธ์อันนี้นะต้องมีเวลาแตกดับต้องมีเวลาตายถ้าธาตุดินน้ำไฟลมมันไม่ประชุมกันแล้วมันแตกมันกระจายไปจิตนี้ก็อยู่ไม่ได้การที่จิตมาอยู่ในร่างกายได้คือว่าธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมมันยังสม่ำเสมอยึดเหนี่ยวกันไว้อยู่ดวงจิตก็มาอาศัยอยู่มาอาศัยอยู่แล้วก็มีความลุ่มหลงมัวเมาดิ้นรนวุ่นวายไม่จบไม่สิ้นพระพุทธเจ้าพระองค์จึงสอนว่าให้บริกรรมภาวนาแล้วพิจารณาร่างกายสังขารของตัวเองไม่ใช่เป็นตัวของเราแท้ถ้าเป็นตัวเราแท้ก็บอกว่าไม่ให้แก่ก็ไม่ต้องแก่ไม่ให้เจ็บนะก็ไม่เจ็บไม่ให้ตายนะก็ไม่ตายอันนี้จึงเป็นตัวเราแท้เมื่อเราบอกไม่ได้ว่าไม่ฟังท่านจึงว่าไม่ใช่ตัวเราจิตอย่าได้ไปลุ่มหลงมัวเมายึดเอาถือเอาอะไรทั้งหมดมันแค่ลมแรงๆเท่านั้นไม่มีอะไรเป็นหน้าจะมาลุ่มหลงมัวเมาจะมายึดมาถือในโลกนี้มันมีของใครเป็นเจ้าเป็นใหญ่ไม่มีใครเป็นเจ้าเป็นใหญ่เมื่อมีชีวิตลมหายใจก็อยู่ไปชั่วระยะหนึ่งเมื่อชีวิตลมหายใจแตกดับมันก็อยู่ไม่ได้แล้วเราอยู่ชั่วระยะที่มันยังมีลมหายใจอยู่เท่านี้เองจึงให้รวมจิตใจเข้ามานึกภาวนาพุทโธให้ได้ทุกลมหายใจหรือภาวนาว่ามรณังเมภวิสสติเราต้องตายเกิดมาแล้วไม่ใช่ว่าเราจะมาอยู่ชั่วฟ้าดินสลายไม่มีแก่ไม่มีเจ็บไม่มีตายไม่มีเกิดมาแล้วต้องมีเวลาแตกดับตาย
คือร่างกายของมนุษย์คนเรานั้นมันก็ดินน้ำไฟลมมาประชุมกันอยู่ชั่วระยะหนึ่งเท่านั้นเองแล้วมันก็แตกไปดับไปเป็นธรรมดาจิตที่มีความลุ่มหลงมัวเมาก็มาร้องไห้น้ำตาไหลเป็นห่วงอะไรดินน้ำไฟลมนั่นเองเวลานี้ท่านจึงให้นึกบริกรรมทำใจให้สงบตั้งมั่นอารมณ์เรื่องราวอดีตอนาคตภายนอกออกไปไม่ต้องเกี่ยวเอาอารมณ์ปัจจุบันคือในขณะนี้เดี๋ยวนี้ชั่วระยะที่เราฟังธรรมฟังเสียงเสียงนี้เกิดขึ้นจากลมหายใจกระทบลิ้นกระทบปากกระทบฟันกระทบเป็นเสียงออกมามีเจตนามุ่งหวังให้คนเราพูดอย่างนั้นทำอย่างนั้นให้บริกรรมภาวนาพุทโธเพื่อให้จิตใจมายึดเหนี่ยวอยู่ในองค์พุทโธจนกระทั่งจิตใจมาอยู่ที่องค์พุทโธจริงๆเมื่อจิตมาหยุดมาอยู่ที่นี้แล้วความเร่าร้อนต่างๆก็จะได้หายไปจะมาอยู่ที่นึกบริกรรมภาวนานั้นจิตก็จะได้รวมลงไปสบายอกสบายใจถ้าจิตเนี่ยมันดิ้นรนวุ่นวายไปตามสมมุตินิยมของโลกหรือเวลาความติเตียนนินทาว่าร้ายป้ายสีก็เสียอกเสียใจความจริงไม่ควรเสียใจก็เสียงดุด่าว่าร้ายป้ายสีให้แก่กันมันมีอยู่ในโลกก่อนเมื่อเรายังไม่มาเกิดเขาก็เป็นอยู่อย่างนี้เรามาเกิดสิ่งเหล่านี้ก็มีอยู่อย่างนี้สมมติว่าเราตายไปแล้วโลกนี้เขาก็สรรเสริญนินทาว่าร้ายป้ายสีให้แก่กันอย่างนี้มีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศมีสุขมีทุกข์เพราะจิตยึดมั่นถือมั่นนั่นเองถ้าเรามาภาวนาทำจิตทำใจดวงนี้ให้สงบนิ่งแน่วเป็นดวงเดียวเมื่อไม่ยึดหน้าถือตาไม่ยึดชาติไม่ยึดตระกูลไม่ยึดเรายึดของเราเป็นจิตที่สงบตั้งมั่นปล่อยวางจิตใจดวงนี้จะสบายไม่ทุกข์ไม่ร้อนอะไรจะเกิดก็เป็นเรื่องของมนุษย์และสัตว์ทั้งหลายเขาเกิดอะไรมันจะแตกจะตายก็เป็นเรื่องของโลกของกิเลสมันแตกมันตายไปความจริงจิตใจของคนเรามันตายไม่ได้เพราะมันไม่มีตัวแต่ในขณะที่มาอาศัยอยู่ในรูปร่างกายมนุษย์ก็สำคัญผิดคิดว่าเราเป็นคนไปอาศัยอยู่ในสัตว์ก็ว่าเราเป็นสัตว์คือจิตใจดวงนี้มันหลงไม่รู้แจ้งไม่รู้จริงณภายในจึงหัดจิตใจของตนกงนี้ให้มีความสงบตั้งมั่นอย่าได้หลงไหลไปตามอาการภายนอกใครจะสมมตินิยมอย่างไรก็แค่นั้นมันมีเกิดกับตายเป็นผลที่สุดอยู่อย่างนี้ใครจะรู้ไม่รู้ก็ตามแต่ธาตุสี่ขันธ์ห้าเหล่านี้มันมีอยู่อย่างนี้แหละตายมันก็ตายเพราะเวลามันประชุมกันเข้าธาตุดินน้ำไฟลมอาศัยได้จิตก็มาอาศัยเมื่อมาอาศัยธาตุดินน้ำไฟลมมันขาดตกบกพร่องอย่างใดอย่างหนึ่งคมกันไม่อยู่มันก็เรียกว่าแตกไปดับไปจิตนี่ก็เล่ร่อนไปหาภพใหม่ชาติใหม่ไม่มีที่สิ้นสุดยุติลงไปได้จึงควรมาภาวนาทำจิตใจดวงนี้ให้สงบตั้งมั่นอยู่ในตัวในใจไม่ต้องไปที่ไหน
ภาวนาพุทโธอยู่ในดวงใจดวงจิตดวงใจนั้นมันมีอยู่ในตัวคนเราคนละดวงละดวงไม่ต้องไปหาจิตใจคนอื่นมาใส่เข้าไม่มีในตัวคนเราคนหนึ่งก็มีจิตใจดวงผู้รู้อยู่คนละดวงละดวงเท่านั้นเองจะเอาอะไรมาเพิ่มเติมก็ไม่มีมันเป็นคนละส่วนจึงให้พากันรวมจิตรวมใจสงบจิตใจเข้ามาภายในไม่ต้องไปหาภายนอกไปหาก็ไม่เห็นเพราะว่าถ้าเกิดหาขึ้นมาก็ผู้หานั่นแหละมันจะไปเห็นได้อย่างไรเหมือนคนเอาผ้ามัดบนศีรษะแล้วจะไปตามหาผ้าเรียกว่าไม่เห็นตามไปจนวันตายก็ไม่เห็นแหละเพราะมันอยู่บนศีรษะของตัวเองกิเลสราคะโทสะโมหะมันอยู่ในใจนี่เองถ้าเราเพียรพยายามภาวนาเลิกละสงบระงับเพียรเพ่งให้เห็นว่าจิตนี้เป็นผู้หลงไหลไปตามกิเลสความโกรธเลิกละกิเลสความโกรธออกจากจิตใจให้ได้มันก็ไม่มีเรื่องราวอะไรกิเลสความโลภคือความอยากความดิ้นรนในจิตใจมันไม่อิ่มไม่พอไม่หยุดเราก็เพียรพยายามเลิกละออกไปกิเลสความลุ่มหลงมัวเมาในหน้าในตาในชื่อในเสียงในร่างในกายในตัวในตนในเราในของเราก็เหมือนกันหลงเท่าใดก็ทุกข์มากเท่านั้นดิ้นรนวุ่นวายไปตามอำนาจกิเลสตัณหามานะทิฏฐิไม่มีที่จบสิ้นเชื่อว่าตัณหาไม่มีที่พอไม่มีที่อิ่มเราต้องภาวนาทำใจให้สงบตั้งมั่นอยู่ในตัวในใจไม่ให้ออกไปภายนอกถ้าออกไปภายนอกมันได้กับกิเลสมันก็พาให้วุ่นวายไปถ้ามาสงบตั้งมั่นอยู่ในตัวในใจของเราได้ใจของเราก็เย็นสบายมีความสุขไม่ทุกข์ร้อนประการใดดินน้ำไฟลมธาตุสี่ขันธ์ห้าอายตนะทั้งหลายที่มาเป็นก้อนเป็นตัวเป็นตนเรามาหลงยึดหลงถือมันว่าเป็นตัวเราของเราแต่ถ้าเราถามดูว่ามันเป็นตัวเราของเราจริงไหมดินมันเป็นของใครน้ำมันเป็นของใครไฟลมเป็นของใครดินน้ำไฟลมเขาเป็นธาตุเขาไม่ว่าอะไรเป็นของใครเขาก็ไม่ว่ามีเหตุการณ์ให้มันเกิดขึ้นมันก็เกิดขึ้นมาอย่างนี้แหละมีเหตุการณ์ให้มันแตกดับทำลายไปมันก็ทำลายไปเขาไม่ทุกข์จิตใจหลงอันนี้ต่างหากมันมายึดมาถือก็เลยเป็นทุกข์เป็นร้อนวุ่นวายร้องไห้น้ำตาไหลไม่มีที่จบที่สิ้นนี่คือความหลงของคนของจิตคนก็คือจิตนั่นแหละจิตก็คือคนนั่นแหละมันมาหลงจิตมันหลงโลกไม่ใช่โลกมาหลงจิตรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์มันไม่ได้ไปหลงใครใจของคนเราไม่ภาวนาไม่ทำจิตใจให้สงบตั้งมั่นก็เลยมาลุ่มหลงมัวเมายึดมั่นถือมั่นเข้าใจว่าตัวจะไม่แก่ตัวจะไม่เจ็บไข้ได้พยาธิแล้วเข้าใจว่าตัวจะไม่ตายเกิดมาแล้วจะอยู่ชั่วฟ้าดินสลายไม่มีคนสมัยนี้เกิดมาอายุไม่ค่อยถึง100 ปีก็ตายแล้วเท่านั้นเองฉะนั้นจิตใจผู้มาโยอาศัยในรูปนามกายใจนี้จงตั้งอกตั้งใจปฏิบัติภาวนาทำใจให้สงบตั้งมั่นแล้วก็ให้นึกให้พิจารณาให้เห็นว่ามีกายมีจิตมีรูปนามอยู่ที่ไหนที่นั่นก็มีความไม่เที่ยงแท้แน่นอน
เป็นทุกข์เป็นอนัตตาอย่างนี้แหละใครจะรู้ไม่รู้ก็ตามสภาวะเหล่านี้เขาเป็นอยู่อย่างนี้เมื่อผู้ปฏิบัติมากำหนดรู้แจ้งในจิตใจไม่ให้จิตใจดวงนี้ลุ่มหลงมัวเมาไปในโลกในวัฏสงสารอีกต่อไปมาสงบมั่นอยู่ในดวงใจสิ่งใดมีความเกิดขึ้นสิ่งนั้นก็ต้องมีความดับไปแตกไปเป็นธรรมดาไม่คงที่ไม่เป็นอยู่อย่างนี้จงตามรู้ตามเห็นภาวนาอยู่ในจิตใจของตัวเองใจคนอื่นร่างกายสังขารคนอื่นช่างเขาไม่มีใครจะแก้ไขให้ได้ต้องเป็นตัวเราเองคือใจนี่แหละมาแก้ไขคือใจมาหลงดินหลงน้ำหลงไฟหลงลมหลงโลกหลงวัฏสงสารสิ่งอื่นเขาไม่รู้จักเป็นหลงอะไรเขาเป็นเพียงธาตุเท่านั้นเองผู้หลงก็คือจิตเรานั่นแหละจิตเราก็โดยสมมติความจริงจิตมันก็ไม่ใช่ของใครของเราก็ไม่ใช่ของใครก็ไม่เชิงแต่ว่าเมื่อมันมายึดมาถือมายึดมั่นถือมั่นในหน้าในตาในตัวในตนในสัตว์ในบุคคลมันก็เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เกิดความทุกข์โทมนัสคับแค้นแน่นใจเพราะอวิชชาตัณหาในจิตใจของแต่ละดวงใจนั่นแหละมันเป็นเหตุเป็นปัจจัยอยู่จึงจำเป็นต้องปฏิบัติบูชาภาวนาอย่าได้มีความท้อถอยไม่ว่าเราจะเป็นเพศหญิงเพศชายคฤหัสถ์นักบวชเป็นอะไรก็ตามสมมุติโลกก็ต้องสมมุติให้มันเป็นไปอย่างนั้นเองส่วนการนั่งสมาธิภาวนาของเราทุกคนไม่ให้ขาดล้ำลึกอยู่ในใจไม่ให้ใจประมาทไม่ให้ใจลุ่มหลงไม่ให้ใจมัวเมาไปตามกิเลสตัณหามานะทิฏฐิของคนของสัตว์ทั้งหลายในโลกมีจิตใจตั้งมั่นอยู่ในธรรมปฏิบัติเรียกว่านึกบริกรรมพุทโธก็ให้มั่นอยู่ในพุทโธพุทธะคำว่ามั่นอยู่ก็คือว่าให้รู้เท่าทันพุทโธพระพุทธเจ้าเป็นผู้รู้แม่สาวกทั้งหลายเมื่อภาวนาก็เป็นผู้รู้ไม่ให้หลงไหลไปติดข้องพัวพันในวัฏสงสารอีกต่อไปเรียกว่ามีอะไรเป็นอะไรก็ไม่ให้จิตใจไปยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นตัวเป็นตนเป็นเราเป็นของเราให้เห็นว่ามันเป็นเรื่องทุกข์เรื่องเดือดร้อนความไม่รู้ต่างหากมาฝึกหัดจิตใจของตนให้รู้ให้เข้าใจนั่งอยู่ก็ให้รู้ใจพุทโธอยู่ภายในนอนอยู่ก็ให้รู้ใจพุทโธอยู่ภายในยืนเดินไปมากินถ่ายอะไรก็ให้รู้อยู่ภายในจิตใจนั้นสิ่งที่จะโกรธก็ไม่ต้องไปโกรธให้ดินมันจะได้อะไรโกรธให้น้ำให้ไฟมันจะได้อะไรดินน้ำไฟลมเขาไม่รู้จักอะไรเพราะความหลงของใจคนเหล่านี้เองเป็นเหตุเป็นปัจจัยจึงต้องภาวนาทำจิตใจของตัวเองให้เกิดความรู้ความฉลาดความสามารถอาจหาญไม่มาหลงคล้องอยู่ติดอยู่หลงไหลอยู่ในกิเลสกามวัตถุกรรมอันไม่จบไม่สิ้นพระพุทธเจ้าเมื่อท่านรู้เข้าใจแล้วท่านก็ปล่อยวางเลิกละพระอริยสงฆ์สาวกอุบาสกอุบาสิกาในครั้งพุทธกาลท่านภาวนารู้แล้วท่านก็ปล่อยวางไม่หลงมายึดอยู่ถืออยู่จิตใจของท่านก็หลุดออกพ้นออกจากโลกจากวัฏสงสาร
ไม่มีการยึดหน้าถือตายึดตัวถือตนยึดชาติยึดตระกูลอย่างไรไม่มีจึงเชื่อว่าจิตใจของท่านบริสุทธิ์ของท่านบริสุทธิ์ของเรายังไม่บริสุทธิ์จึงจำเป็นต้องปฏิบัติบูชาภาวนาทำบุญให้ทานรักษาศีลภาวนาต่อไปไม่ให้ทอดทุละไม่ให้หลงลืมให้จิตใจสงบตั้งมั่นอยู่ในตัวในใจพุทโธที่เรานึกได้ยินที่ไหนให้เพียรเพ่งอยู่ในที่นี้เรียกว่าปัจจตังเวทิตโพวินโยหิวินยูชนทั้งหลายผู้ปฏิบัติทั้งหลายพึงรู้แจ้งปัจจตังจำเพาะจิตมารู้แจ้งจำเพาะจิตใจของตัวเองไม่ต้องไปแจ้งใจคนอื่นคนอื่นผู้อื่นเขาก็ทำเองปฏิบัติเองฉะนั้นให้เราทุกคนรวมกำลังตั้งมั่นลงไปในหัวใจของเราให้ได้จึงจะเข้าใจในธรรมปฏิบัติดังแสดงมาก็สมควรด้วยกาลเวลาเอวังก็มีด้วยประกาศนีสัพพิติโยวิวัตชันตุสัพพะโลกโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจจังวุธาปจายิโนจตตารโอธรรมาวทันติอายุวันโนสุขังภาลังทำ84,000 พระธรรมขันธ์นั้นเวลาจะเอามาใช้ให้เกิดประโยชน์ไม่ต้องไปเอาหมดทุกถ้อยกระทงความอุบายธรรมอันใดเมื่อเราเอามาสอนใจของเราได้ก็ให้จดจำเอาอุบายธรรมอันนั้นมาสอนใจของเราให้สงบตั้งมั่นเป็นสมาธิภาวนาให้จงได้อันนั้นแหละจะเกิดประโยชน์จิตใจที่ไม่สงบไม่ตั้งมั่นจิตใจที่ขี้เกียจขี้คร้านภาวนาก็จะได้หมั่นขยันขึ้นเพราะเอาธรรมคำสั่งสอนนั้นมาพร่ำสอนจิตใจของตนเองจนจิตมีกำลังมีความสามารถอาจหาญในการที่จะตัดบ่วงห่วงอาลัยกิเลสในหัวใจของตนได้โอวาทธรรมหลวงปู่สิมพุทธาจโลขอขอบคุณทุกท่านที่ได้สนับสนุนช่อง YouTube ธรรมะธรรมดาด้วยครับทุกครั้งที่ท่านดูอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นการทำให้คลิปธรรมะของเราได้มีการเผยแพร่ออกไปมากขึ้นและที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่องธรรมะธรรมดาด้วยนะครับขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ร่วมรับฟังด้วยกันครับสาธุ